ข้าวผัดเป็นอีกเมนูที่คุณแม่เลือกเป็นอาหารเสริมให้กับลูกน้อยวัยขวบแรกแต่จะเป็นข้าวผัดที่ผัดธรรมดาทุกวันก็เกรงว่าลูกจะเบื่อเอานะคะวันนี้มาทำเมนูข้าวผัดซอสมะเขือเทศกันค่ะเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันพอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงผัดให้หอมใส่หมูสับตามลงไปผัดจนหมูสุกใส่ผักทั้ง3อย่างลงไปผัดจนผักนุ่มใส่ข้าวสวยและตามด้วยซอสมะเขือเทศผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาให้คุณแม่ได้ทำให้ลูกน้อยอีกกด Subscribe Kids Kitchen แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปด้วยนะคะ